และนี่คือสนามบินอวกาศบ้านน้องไอเดีย ใครที่ไม่อนุญาตให้ขึ้นยาน ห้ามขึ้นยานเด็ดขาด อย่างเช่น มนุษย์ต่างดาวตัวนี้ ถ้าปลอมตัวมา เราต้องจับตัวมันให้ได้ ถ้ามนุษย์ต่างดาวตัวนี้ปลอมตัวมา พี่จะจับตัวได้ไหม ต้องทำอย่างไร ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยังครับ ถ้ากดแล้ว ไปจับตัวมนุษย์ต่างดาวตัวนี้ให้ได้กันเลย นักบินคนแรกเชิญได้ ไปเลย ไอรอนบ๊อบ ผ่าน ต่อไป แพททอก ผ่าน ต่อไป คุณลุงปลาหมึก ตื่นสายใช่ไหม ขอบตาถึงได้ดำขนาดนี้ ไปเลย เข้าไปนอนในยาน ก่อนที่ขึ้นบิน เอ้า แล้วมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมาเป็นใครเอ้า ทำไมเราถึงไม่เห็น เฮ้ย ยากจริง